อนันตคุณสัมปันนะชเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตูนังวะปาทาวันทามิสาทลังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังโยโทโสอันว่าโทษใดความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไปด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งต่อหน้าและรับหลังขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้ด้วยเถิด